วัสดีค่ะประมงมิติใหม่แปลงใหญ่ 4.0 วันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมล่องใต้นะคะไปพบกับสหกรณ์ผู้เลี้ยงกุ้งลุ่มน้ำท่าทองจำกัดตำบลท่าทองอำเภอกาญจนดิตจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะซึ่งที่นี่นะคะถือเป็นตัวอย่างของความสำเร็จที่ได้รับรางวัลแปลงใหญ่ดีเด่นอันดับที่ 1จากกรมประมงประจำปี 2560 ไปล่องใต้กันเลยค่ะจุดเด่นก็คือการรวมตัวกันในเรื่องการขายมาตรฐานฟาร์มการผลิตของเราเนี่ยเราจะกระจายกันเพื่อให้ผลผลิตออกได้สม่ำเสมอทั้งปีนะครับโดยเกษตรกรจะต้องเลี้ยงในระบบปิดมีการหมุนเวียนน้ำภายในฟาร์มและต้องมีการตรวจวิเคราะห์สารตกค้างในผลผลิตกุ้งทะเลจากฟาร์มทุกฟาร์มที่เข้าร่วมในโครงการแปลงใหญ่ซึ่งเป็นการรับรองว่าผลผลิตกุ้งของที่นี่จะต้องดีและมีคุณภาพแน่นอนค่ะกรมประมงก็เข้ามาร่วมกันสนับสนุนในเรื่องของการเพิ่มผลผลิตแล้วก็ลดต้นทุนตลอดจนในเรื่องของมาตรฐานซึ่งเป็นเรื่องสำคัญจะต้องพัฒนาเกษตรกรกลุ่มนี้ให้มีมาตรฐานที่จะสู้กับตลาดโลกได้โดยเฉพาะมาตรฐาน GAPเรามีการเชื่อมโยงในเรื่องการตลาดภายในประเทศของเรากระจายไปทั่วประเทศส่งกุ้งไปจีนซึ่งเป็นตลาดอีกกลุ่มหนึ่งทางกลุ่มของเราไม่ใช้สารเคมีส่วนใหญ่เป็นระบบธรรมชาติบำบัดส่วนใหญ่เป็นแบบน้ำหมุนเวียนใช้ฟีดแอปของกรมประมงช่วยในเรื่องควบคุมเรื่องอาหารเพราะอาหารเนี่ยเป็นต้นเหตุของปัจจัยเสี่ยงทั้งหมดเป็นยังไงกันบ้างคะกับแปลงใหญ่ต้นแบบที่รวมกลุ่มกันอย่างเข้มแข็งซึ่งนอกจากจะช่วยลดต้นทุนการผลิตและก็เพิ่มผลผลิตแล้วก็ยังพาพี่น้องเกษตรกรไทยโกอินเตอร์ด้วยการส่งออกกุ้งมีชีวิตไปประเทศจีนอีกด้วยค่ะสัปดาห์นี้หมดเวลาแล้วค่ะสัปดาห์หน้าดาวจะพาคุณผู้ชมไปพบกับประมงแปลงใหญ่ที่ไหนที่น่าสนใจกันบ้างอย่าลืมติดตามนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ